นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ EP ที่ 11 นะครับผมเหลือ4ตอนสุดท้ายนะครับผมกำลังเข้าสู่พาร์ทสุดท้ายและกำลังเข้าสู่การแข่งขันนะครับผมการชิงนะครับผมกีฬาราชประเพณีเพื่อจะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปนะครับผมของแต่ละเมืองเนาะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ากับ EP ที่ 11 เรื่องราวจะเป็นยังไง EP นี้คงไม่ต้องเต็มยาดมเนาะอาจจะไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะ EP ที่ 11 นะครับผมก็ขอบคุณก่อนทางดูมันดินะครับผมแล้วก็ทางไอชีอีที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันแล้วกับ EP ที่ 11 ครับข้ามฟ้าเคียงเธอครองราชย์ในลำดับต่อไปถ้าลูกอยากเปลี่ยนแปลงเอมิลีการตั้งใจแข่งชนะก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยประเทศนี้ได้ตอนแรกนึกอยู่ตรงไหนว่าเพลงของที่รามินตั้งใจของข้ามฟ้าเคียงเธอที่เป็นอินโทรมันคือเพลงอะไรให้ลูกซ้อมต่อคล้ายอะไรเพลงมันคล้ายวินนี่เดอะพูการแข่งในครั้งนี้ไปเลยวินนี่เดอะพูอยากให้พี่นันวาดรูปนินให้ครับพี่ชอบนินหรือเปล่าชอบเท่าที่นินชอบพี่ไหมมันเป็นเพลงทำนองคลอของวินนี่เดอะพูคล้ายๆกันอุ้ยตายแล้วตกใจพี่นันว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเชิญพระวงศ์เธอสลับตำแหน่งได้สิแต่ต้องบรรลุนิติภาวะแล้วคิดไตร่ตรองเรื่องต่างๆได้ด้วยตัวเองแล้วเท่านั้นไม่เอาคำตอบแบบทฤษฎีสิแบบที่พี่รันเป็นอาจารย์สอนศิลปะธรรมดาอยากตอบอย่างนั้นไม่ต้องเป็นเชื้อพระวงศ์เลยแต่แรกน่าจะดีกว่าไม่ต้องอยู่ในกฎมนเทียนบานหรือข้อบังคับอะไรไม่ต้องรับผิดชอบใครมากมายด้วยก็จริงถ้าไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์แล้วเป็นสามัญชนคนธรรมดาใช้ชีวิตของตัวเองไปสงบว่าอำนาจก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าไหนๆต้องมีอำนาจแล้วเนี่ยใช้มันอย่างยุติธรรมที่สุดต้องเป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากที่สุดคงจะดีกว่าถูกต้องจริงของพี่ถ้าสักวันหนึ่งต้องมีอำนาจมากขึ้นกว่านี้
หนึ่งก็อยากใช้มันให้ยุติธรรมกับคนอื่นที่สุดเหมือนกัน เนี่ยเมื่อคุณมีโอกาสแล้วอะคุณเลือกที่จะทำแบบไหนได้ คุณควรจะเลือกทำให้ดีที่สุดดีกว่า ดีกว่าเลือกการที่เอาตัวเองเอาไว้นะทั้งที่คุณทิ้งอำนาจนั้นไปเพื่อจะอยู่กับตัวเอง ไม่ว่านินจะทำอะไร อยู่ในฐานะอะไร อก พี่จะอยู่กับนิน อกพี่จะเป็นของนินตลอด นุ่มไหมนะ หรือจะแข็งแรงหรือแบบสบายไม่แน่ใจ อีกไม่ถึงอาทิตย์นินจะต้องแข่งราชประเพณีแล้วนะ รอบแรกคือรอบตอบคำถาม เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคำถามที่ให้แสดงความคิดเห็นมากกว่าถามตอบความรู้ พี่เลยเตรียมชุดคำถามให้นินลองตอบ โหตัดไวมาก ลมที่พัดมาวันนี้ไม่ได้เพียงแต่ทำให้ใบไม้ไหวเท่านั้น แต่ยังพัดพานำเอาคำอวยพรมาสู่แผ่นดินด้วย ฝ่าบาททรงพระเกษมสำราญเช่นนี้ กระหม่อมคิดว่าพระอาการของพระองค์คงดีวันดีคืนพะยะค่ะ เราเชื่อว่าเมื่อจบการแข่งขันราชประเพณีฟันดาบคณินจะดำบัลลังก์มาให้ทารินได้ นับเป็นช่วงวันเวลาที่นานมากที่รอมาจริง ๆ จนกว่าจะถึงวันนี้ พระองค์เองทรงเหนื่อยยากเพื่อสวะเทวาทินมาโดยตลอดจริง ๆ กระหม่อมขอถวายความยินดีล่วงหน้าพะยะค่ะ ดี ดี พูดให้ดีที่สุด แล้วขอรับคำยินดีของเจ้าไว้ล่วงหน้า การแข่งขันในรอบแรกที่เปิดให้ประชาชนโหวตได้ ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับท่านชายคณิน ท่านชายเองทรงเป็นที่รักใคร่ของประชาชนมาโดยเสมอ ท่านชายต้องชนะอย่างแน่นอนพะยะค่ะ ใช่ การเพิ่มการแข่งขันเข้ามาในรอบนี้ เพื่อเป็นประโยชน์กับคณิน แต่สำหรับการแข่งขันธนูในรอบถัดไปทำไมพระองค์จึงทรงยอมทำตามเจ้าชายชนะพะยะค่ะ เจ้าว่าทำไมล่ะ เท่าที่กระหม่อมใคร่ควรดู อืม เป็นไปได้หรือไม่ว่า เพื่อมิให้เกิดการลำเอียงเข้าข้างอสวัตเทวาทินมากจนเกินไปพะยะค่ะ แต่กำลังคู่แข่งจ้ะ บางครั้งเราต้องใช้อำนาจเพื่อจะสยบผู้คน แต่ว่าการผ่อนปลนให้กับผู้คนย่อมจะเป็นการรักษาจิตใจของผู้คนไว้เช่นเดียวกัน การที่ให้เอวาที่เป็นผู้หญิงลงแข่งขัน แล้วก็ยังเพิ่มการแข่งขันที่เอวามีความถนัดและมีความสามารถนั้น ก็เพื่อที่จะถ่วงรามินไว้ ถูกต้องตัดคู่แข่ง แต่ว่าจะทำให้ท่านชายคณินเนี่ยเสียเปรียบหรือไม่พะยะค่ะ วิรุณเจ้านี่ฉลาดมากจริงๆ เพียงแต่ว่าเจ้าไม่ได้เคยเป็นผู้ที่มีอำนาจ ว่าการที่ให้ความหวังกับผู้คนนั้นมันเป็นสิ่งที่หอมหวนซะเหลือเกินผู้หญิงอย่างเอวานั้นถนัดเรื่องยิงธนู แต่ยังไงก็ไม่มีทางฟันดาบชนะทายาทชายได้ แม่บอกแล้วแต่กำลัง เป็นเช่นนั้นนั่นเอง ก็หม่อมเนี่ยเป็นเพียงผู้ต่ำต้อย หาเทียบเคียงไม่ได้จริงๆพะยะค่ะ หรือจะบอกว่าวิรุณนี่กำลังสืบข่าว วันนี้ช่างเป็นวันที่ดีซะเหลือเกิน ไปที่ประรำพิธีกันดีกว่านะ มันเป็นการตัดกำลังนะเพราะถ้าเอวาชนะธนูใช่ไหมรามินก็จะไม่ชนะอะไรเลย ก็เหลือแค่ฟันดาบถ้ารามินชนะฟันดาบก็ชนะ1-1-1เท่ากันหมด พระบาททรงเครียดหรือพะยะค่ะ กระหม่อมเปลี่ยนลุคใหม่ให้ฝ่าบาทหมดเลยนะ ทรงผมนี่น่ารักเรียบร้อยดูดี มีสกุล ไม่สีทองแล้ว ดื่มชาดีกว่า
ชา ชาครีเธอต้องเห็นช็อตนี้เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องตื่นเต้น ต่อไปตามที่เรียนมาก็พอครับ พี่ไปดูสถานการณ์รอบๆมา ทุกอย่างเรียบร้อยดี ฉากนี้เธอต้องหันมาเห็นแล้วนะชาคีไม่เธอไม่ได้นะ เธอเป็นทับหน้านะ ต้องแข่งจริง ๆ แล้วอะพี่รันโกลัวโมทำได้ไม่ดีอะ นินทำได้อยู่แล้วครับ เราทั้งอ่านหนังสือทั้งฝึก ไม่ต้องกังวลนะ แล้วถ้าเกิดว่า พี่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหน พี่จะอยู่กับนินเสมอ ฝาบาทอย่าเครียดไปเลยพี่ค่ะดื่มชาให้ใจเย็นลงก่อนดีกว่า คนเครียดครึ่งชา ชา ค ครี รี ดูตื่นเต้นกว่าเราอีกนะ อ๋อว้ายโอ้ หกหมดแล้ว อ๋อเดี๋ยวก็ผมไปเปลี่ยนให้พี่ค่ะโอ้ยไม่ต่างจากอันเก่าเลย ไม่ต้องเครียดนะลูก ทำให้เต็มที่ก็พอแล้ว นี่ถึงเราสองคนจะเจอกันได้ไม่นาน ก็ขอให้ลูกอย่าสงสัยในความรักของพ่อนะพ่อน่ะรักลูกตั้งแต่22 ปีก่อนจนถึงตอนนี้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยพ่อไม่อยากแสดงออกอะไร เพราะว่าไม่อยากให้ลูกไปดัดใจ แต่พอมาเห็นลูกเติบโตแข็งแรงและแสดงงามแบบนี้เนี่ยพ่อยิ่งภูมิใจมาก ขอบพระทัยพี่ค่ะ ลูกเข้าใจเสด็จพ่อ และซาบซึ้งใจมากที่เสด็จพ่อก็เข้าใจลูก นี่ก็ใกล้เวลาแข่งแล้วนะ เพราะว่าลูกเตรียมตัวจะทำให้เต็มที่ พี่ค่ะ สมาธิดี ก็ต้องบอกว่าพ่อต้องเคยชนะในงานนี้มาก่อนอยู่แล้วถูกปะเพราะว่าองค์ที่ปกถึงได้เป็นพระราชา เอมิลีเบรกกิ้งนิวส์การแข่งขันรอบแรกรอบไหวพริบชบ วันนี้ กั ถือเป็นวันสำคัญที่ประสบนิกรชาวเอมารีต่างเฝ้ารอคอยมาตลอด 3 เดือน นับตั้งแต่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงการแข่งราชประเพณีในรอบแรกแล้วครับ ที่ผมบอกว่ารอบแรกเพราะว่ากติกาในการแข่งขันครั้งนี้แตกต่างจากที่เคยจัดมา โดยในรอบแรกจะเป็นการตอบคำถามที่กำหนดให้ เพื่อทดสอบวิสัยทัศน์และไหวพริบ โดยจะตอบคำถามพระองค์ละ 1 คำถาม อีกไม่นานครับเราก็จะได้พบกับท่านชายท่านหญิงทั้ง3 พระองค์แล้วนะครับ ระหว่างนี้ผมขออนุญาตกล่าวถึงทายาทจาก3 หัวเมืองที่จะลงแข่งขันในครั้งนี้ครับ เอ้ยที่มีวันหยุดแบบนี้โคตรดีเลยว่ะ จริง ก็เขาหยุดเพื่อให้เรามาดูไง ว่าใครจะได้ปกครองประเทศเราเป็นคนต่อไปอะ จะใครก็เหมือนเดิมแหละมึง
สุดท้ายแล้วประชาชนอย่างเราอ่ะ ก็ต้องแก้ไขปัญหากันเองอยู่ดี อุ้ยนี่มัน ว่างั้นนะ รัฐบาลตอนนี้ปะเนี่ย พวกมึงคิดกันจริงเหรอ ดิ พี่จูน กินน้ำเหรอ ทำไมไม่เรียกเนี่ย และในวันนี้ครับประเทศของเราได้รับเกียรติจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศบูจาด้วยนะครับ เจ๊มึงดูดิ อยากจะโทรบอกก่อนแต่ไม่กล้าโทรบอก เจ้าชายคาวินทรงให้เกียรติมาชมการแข่งขันราชประเพณีด้วยนะครับ ยังไม่ได้บอกเขาเลยว่าเราเป็นเจ้าชาย เชี่ยไม่จริงใช่ปะ เจไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครอะ รู้สิ รู้หรอว่าผมเป็นเจ้าชายอะ เจ มึงพาเจ้าชายไปม็อบได้ด้วยเหรอวะ โคตรเจ๋งอ่ะ เฮ้ย พี่ว่าเจก็น่าจะรู้พร้อมพวกเราทุกคนนี่แหละ ส่งข้อความมา มึงข่าววิ่งที่เคยไปเดินขโมยกับเราเป็นเจ้าชายเหรอวะอ้าวไม่ใช่นึกว่าข่าววิ่งส่งมา และเนื่องด้วยองค์เจ้ามหาชีวิตทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของเสียงจากประชาชน จึงพระราชทานให้การแข่งขันในรอบนี้ ตัดสินโดยประชาชนชาวเอมมารีผ่านการโหวตครับ มีโหวตด้วย ที่ผ่านมาไม่เคยมีแบบนี้นะ ก็แค่ให้โหวตอะแต่ตอนตัดสิน มีนอกมีในแค่ไหนก็ไม่รู้ปะ บัดนี้เป็นเวลาสมควรแล้ว แสดงว่าประชาชนคิดว่าล็อกเป้าไว้แล้ว เราขอประกาศให้เริ่มการแข่งขันราชประเพณีเอมารีณบัดนี้ วันนี้ต้องใช้รามินชุดเต็มมาก และผู้ที่จะเป็นคนตอบคำถามแสดงวิสัยทัศน์ในข้อแรกคือ ท่านชายรามินผู้ชงพิสุทธิ์เรียนเชิญท่านชายประจำที่ตำแหน่งด้วยพะยะค่ะ มันไม่ได้อะตอนใส่เสื้อคลุมแล้ว ไมค์ยื่นออกมา อีตัวไวเลสที่เสียบข้างหลัง นิดนึง และคำถามของท่านชายรามิน ขอดู มีอยู่ว่า มีปัญหาใดบ้างในประเทศเอมมารีของเรา ที่ถูกมองข้ามไปจนกลายเป็นปัญหาเรื้อรัง และยังไม่ได้รับการแก้ไขที่เหมาะสม ขอท่านชายทรงแสดงวิสัยทัศน์ให้ชาวเอม จะ มารี พูด ได้ฟั เรื่อง งด้วย นี้ พะ หรื ยะ อ ค่ะ เปล่า ควันพิษหรือเปล่า นี่ไม่ใช่คำถามที่เตรียมไว้นี่นะ ไม่ใช่พะยะค่ะกระหม่อมจะรีบตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่ทันที่จะแก้ไขอะไรแล้ว คอยตรวจดูกันแล้วกันนะ ว่าอย่าให้มีอะไรผิดพลาดอีก พะยะค่ะ วิรุณเธอเป็นไส้ศึกปะเนี่ยเธอรู้ปะเนี่ยเธอยื่นสอบผิดปะเนี่ย เราคิดว่าทุกปัญหาในเอมารีล้วนมีความสำคัญ และควรได้รับการแก้ไขทั้งสิ้น แต่ถ้าจะให้เราเลือกปัญหาหนึ่งที่ถูกมองข้าม เราคิดว่า มันคือปัญหาภายในครอบครัว บ้านมีปมเอ้ย จากสถิติของปีที่แล้ว ตัวเลขอาจจะไม่มาก เพียงแค่ 4,000 ถึง 5,000 รายเท่านั้น แต่เราต้องไม่มองปัญหานี้เป็นเพียงตัวเลข
แต่มันคือปัญหาของคน ความรุนแรงในครอบครัว มักเกิดขึ้นกับผู้หญิงและเด็ก ล้วนส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของผู้ถูกกระทำทำอะไรโง่ แต่มันเป็นความเชื่อที่ผิด มันเป็นการสั่งสอนกันมารุ่นต่อรุ่น เป็นความเชื่อที่ส่งทอดต่อๆกันมา ว่ามันจะช่วยกระตุ้น ช่วยสั่งสอน ไม่ตอบใช่ไหม และส่งเสริมระเบียบวินัย แต่จริงๆแล้วมันได้ฝากบาดแผลไว้ในจิตใจของผู้คนมากมาย ทำให้คนคนนั้นขาดความมั่นใจ มีข้อบกพร่องต่างๆในชีวิต จนถึงการเข้าสังคม ซึ่งมันทำให้ขาดศักยภาพในการที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เพื่อไปพัฒนาประเทศชาติต่อไป ตอบดี เราเชื่อว่า เด็กคืออนาคตของชาติ เด็กทุกคนคืออนาคตของโลก และนั่นคือเหตุผล ที่เราจะต้องแก้ปัญหานี้ครับ เป็นปัญหาที่อาจจะเรียกคะแนนจากคนได้ แต่อาจจะไม่ใช่ปัญหาที่โดนใจคนในตอนนี้หรือเพราะว่ามีเรื่องของฝุ่นพิษอยู่ถูกไหมแต่ปัญหาที่มันเข้าไป สำหรับวิสัยทัศน์ของ ทัช ท่าน ใจ ชาย คน รามิน ได้ พยากะ โอ้ยเอาคะแนนของป้าแม่ตลอดราเมนรอด้วย คันนินจะโดนเขาถามอะไรเนี่ย และลำดับต่อไป ขอเชิญท่านหญิงเอวา ทวิตเมธา ประจำตำแหน่งได้เลยพยากะ ฉันว่าโดนคำถามเกี่ยวกับผู้หญิงแน่เลย การที่ผู้หญิงเป็นปิตาธิปไตยและผู้หญิงถูกกดเอาไว้ในระบบรู้สึกอย่างไร หากให้เลือกเปลี่ยนแปลงกฎหมายในประเทศเอ็มมาลีได้ ท่านหญิงทรงต้องการปรับเปลี่ยนกฎหมายอย่างไร กฎหมายผู้หญิงสตรีเฟมินิสต์ชัวร์ กฎหมายเอมิลีออกโดยบุคคลที่มีเพศสภาพชายมาเสมอ ว่าล่ะ จึงทำให้บางข้อก็ไม่ยุติธรรมต่อเพศสภาพหญิง หรือเพศหลากหลายอื่นๆ แม้จะมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้ว ก็ยังขาดความเข้าใจในส่วนอื่นๆ ไม่ต้องถามให้มันมากเรื่องได้ไหม คนฝึกสอนลูกนี่เป็นผู้หญิงอ่ะเขาไม่ยิ่งเยาะเย้ยและดูถูกเราเหรอ หญิงมองว่าควรเพิ่มกฎหมายค่าจ้างที่เท่าเทียม เพิ่มโควต้าให้กับผู้หญิงในตำแหน่งทางการเมือง อาก็คิดว่ามันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา หลานต้องเข้าใจนะว่าผู้หญิงไม่มีสิทธิ์เทียบเท่าผู้ชาย ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้หญิงในหน่วยงานรัฐและองค์กรระหว่างประเทศ ปรับปรุงนโยบายการศึกษาให้ลดอคติทางเพศลง ทำไมที่นี่มีแต่พ่อค้า ไม่เห็นมีผู้หญิงเลย คนมีนานครินทร์เชื่อว่าผู้ชายต้องหาเลี้ยงครอบครัว ภรรยามีหน้าที่อยู่ดูแลบ้าน ถ้าทำได้ตามนี้ หญิงเชื่อว่าเอมิลีจะมีกฎหมายที่เท่าเทียม และปกป้องสิทธิสตรีได้ในระยะยาว ขอบพระทัยสำหรับวิสัยทัศน์ของท่านหญิงเอวาพยากะ ตอบคำถามแบบ air hostess ตอบเสร็จหมุนตัวแล้วเดินลงนางงามสุด และลำดับต่อไปจะเป็นคำถามของท่านชายคณิน อัศวะเทวาทิน เชิญท่านชายประจำตำแหน่งพยากะ ๆไม่รู้จะโดนคำถามไหนเลยเนี่ย ฝุ่นพิษหรือเปล่า จากอัศวเทวทินที่ปล่อยฝุ่นพิษ เราว่าใช่อ่ะ มันเป็นคำถามที่จี้ใจอัศวเทวทินอ่ะ แล้วมันยากนะคำถามเนี้ย เป็นฉากที่แสบตาแทนน้องมาก น
ยิ้มอาจจะแพ้ก็ได้นะ ตอนเนี้ยเสด็จปู่ หากจะขอให้ท่านชายคณินทรงแนะนำวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจของเอมารีจะมีวิธีการอย่างไรบ้างพะยะค่ะ ฉีกมาก ฉีกมาก ประเทศเอมารีของเรามีดีหลายอย่าง มีวัฒนธรรมที่น่าสนใจ มีอาหารที่อร่อยมาก อย่างเราก็ชอบสปาเกตตี้ซอสดาวินที่กินมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งอาหาร วัฒนธรรม และประเพณีของเอมารีสามารถส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ คุณเรียกท่านชายคณินมาได้ดีนะครับ ขอบคุณมาก ผมว่าท่านชายคงคิดถึงคุณมากแน่ๆเลย แค่ที่คนหน้าน อกจากนี้เอมารียังมีหัวเมืองทั้ง 4 ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างกัน เราชอบที่ผู้ชงพิสุทธิ์เป็นเมืองเก่าแก่ มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ชอบแสงสียามราตรีที่ทวิตเมทา ซึ่งเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ชอบบรรยากาศที่เป็นกันเอง ประชาชนก็เป็นกันเอง แม้ว่าเราจะเป็นท่านชาย และทะเลของมีนานครินทร์ที่สวยจนเกือบหยุดหายใจ และที่สำคัญ เราหลงรักงานประเพณีแห่โคมไฟที่อัศวเทวาทิน ซึ่งเชิดชูวิถีชีวิตและความเชื่อของคนงานเหมือง ผู้นำรายได้หลักสู่ประเทศ ทำไมร้องไห้วะ การที่เราได้เข้าไปทำความรู้จักกับประชาชนแต่ละพื้นที่ทำให้เราได้รู้ว่า สิ่งที่เอมารีมีดีที่สุด ก็คือผู้คนที่น่ารัก เป็นกันเอง พร้อมโอบรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ถ้าเราจัดแคมเปญผลักดันเอกลักษณ์ท้องถิ่น ให้คืนรายได้สู่ประชาชนในแต่ละพื้นที่ ให้พวกเขาสามารถดูแลตัวเองกันได้มากขึ้น ก็จะยิ่งกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศให้ดีไปได้ด้วย แต่ก่อนจะทำแผนกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆ อุ้ยพูดสิ่งที่แบบ เราคิดว่ายังมีปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขอยู่ โอ้ยตาย ปัญหาฝุ่นเหมืองของอาสวะเทวาทิน ส่งผลให้สภาพอากาศของเอมารีย่ำแย่มาอย่างยาวนาน การเร่งแก้ไขปัญหานี้ ให้กับประชาชนไปพร้อมๆกัน จะช่วยยกระดับเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประเทศเราให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วย ขอบคุณครับ เอาใจประชาชนไปเลย โอ้แกอย่าเล่นแบบนี้จะร้องไห้โอ้นี่ต้องว่าของการแสดงของทุกคนเลยเนี่ย ขอบพระทัยสำหรับวิสัยทัศน์ของท่านชายคณินพะยะค่ะ และในขณะนี้นะครับท่านชายท่านหญิงทั้ง 3 พระองค์ได้ทรงแสดงวิสัยทัศน์กับ 3 คำถามไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการตัดสินในรอบแรกนี้ครับ
ซึ่งชาวเอมิลีทุกท่านสามารถที่จะโหวตให้กับท่านชายท่านหญิงได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป จริงว่ะ ท่านชายคณิน มีคนใหญ่คนโตพูดเรื่องที่ควรพูดสักทีนะ ดีใจว่ะ เจ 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 ยังช็อกเรื่องเขาวินอยู่ เป็นไรวะ ดีใจว่ะ ท่านหญิงอะทรงเห็นอกเห็นใจในความเป็นผู้หญิงมากกว่า ฉันโหวตให้ท่านหญิงดีกว่า จริง ฟาดมากโดยเฉพาะนโยบายการศึกษา แต่ฉันชอบท่านชายรามินมากกว่านะ ที่เข้าใจปัญหาของครอบครัวแล้วก็เรื่องเด็กมากกว่านะ แต่ท่านชายคณินเนี่ยเหมือนจะมองเห็นปัญหาของเอมิลีกว้างกว่าคนอื่นอีกนะ ใช่ ฉันว่าโหวตให้ท่านชายคณินเถอะ บ้านที่ชนะคือบ้านพัฟเฟิลพับไม่ใช่ แอบดูผลโหวตเหรอ อ๋อ แอบดูกระแส ท่านชายคณินมีการพูดถึงฝุ่นละออง ปัญหาฝุ่นละออง เห็นใจประชาชนอย่างมาก 2 1 ขออนุญาตปิดโหวตนะครับ และขณะนี้ครับผลการโหวตของประชาชนชาวเอมิลีทั่วทั้งประเทศได้ถูกรวบรวมอยู่ในระบบของเราแล้วนะครับ ผมขออนุญาตแสดงผลโหวตและประกาศผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดนะครับ คณินเอาไม่ใช่ตกใจวีขึ้นวิ่งลงอยู่ และผู้ที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดได้แก่ เอ้า ท่านชายรามินจากผู้ชงพิสุทธิ์ครับ โกงมาเนี่ย ขอถวายความยินดีกับท่านชายรามินผู้ชงพิสุทธิ์พะยะค่ะ เหมือนไม่ได้ดีใจเลยอะ แต่ว่าการแข่งขันราชประเพณีนั้นยังไม่สิ้นสุดครับยังมีการแข่งขันอีก2 รอบรออยู่ โดยรอบถัดไปจะเป็นการแข่งขันรอบยิงธนูที่เมืองมีนานนครินทร์ซึ่งจะมีการแข่งขันในอีก3 วันข้างหน้านี้เองครับ ฉันว่ามีการเล่นตุกติกใดๆ คะแนนมีการแบบช็อตไปแป๊บนึงแล้วค่อยขึ้นมา รามินเป็นที่ชื่นชอบของชาวเอมิลีจริงๆเลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะ เจ้าชายราชตา เพราะดูจากในเทรนด์นะ กระหม่อมขอแสดงความยินดีพะยะค่ะ เพราะดูจากในเทรนด์ก็เป็นองค์ชายคณินไง องค์ที่ปกไม่โอเคหรอ เดี๋ยวอาจจะไปลงกับหลานคิดว่าหลานไปพูดเรื่องเมือง ก็เลยคะแนนตก น้องชายอย่าเสียใจไปเลย พี่เข้าใจว่ากระแสของน้องชายดีมาโดยตลอด เพียงแต่ประชาชนอาจจะเห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ของพี่มากกว่า ท่านพี่รามินพูดแบบนี้ ก็เหมือนเย้ยๆเราอยู่นะเพคะ น้องหญิงเอวา อย่ามองพี่ในแง่ร้ายขนาดนั้นสิ มันเรียกว่าอะไรนะ ก
การปลอบใจ พี่แค่มาปลอบใจนะ ย้อนกลับไปเลย ท่านพี่นั่นแหละค่ะ การ มีปัญหา แข่ง ใน ยั ครง อบ ไม่ ค จ รั บ ว ยังไม่ใช่เวลาที่ท่านพี่จะมาปลอบใจใครได้นะเพคะ ความจริงถ้าการได้แสดงวิสัยทัศน์ของพวกเราทำให้เกิดการแก้ปัญหาของประเทศได้จริง ก็ถือเป็นผลประโยชน์ของประชาชนทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่ต้องปลอบใจนี้พะยะค่ะ จริงอย่างที่ท่านพี่คณิมว่าหญิงเห็นด้วยเพคะ ทำไมกลายเป็นพี่โดนลุมซะแล้วล่ะ จะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงเพราะเราทั้ง3 คนเป็นคู่แข่งอย่างเป็นทางการกันมาตั้งนานแล้วพะยะค่ะ นั่นสิเพคะ รอบหน้าเจอกัน หญิงขอพูดอะไรกับท่านพี่คณิมได้ไหมเพคะ หญิงขอชื่นชมที่ท่านพี่กล้าตอบคำถามออกไปแบบนั้น แบบนั้น ที่ท่านพี่พูดถึงปัญหาของอัศวเทวาทิน มันต้องมีคนพูด ยิ่งเรามีเสียงดังและหนักแน่นกว่าคนอื่น เรายิ่งต้องพูด น้องหญิงเองก็เรียกร้องกฎหมายเพื่อความเท่าเทียมได้ดีมากเลยนะ หญิงกล้าพูดเพราะหญิงเจอปัญหาด้วยตัวเอง พอได้พูดแล้ว รู้สึกโล่งมากเลยเพคะ แต่ถึงรอบนี้พี่จะแพ้เนี่ย แต่รอบหน้าก็ไม่แน่หรอก หญิงก็ไม่ได้คิดว่าหญิงจะแพ้เหมือนกัน คนที่มีเสียงใหญ่กว่าในสังคมมีจริงอยู่แล้วแหละ อยู่ที่คนที่มีเสียงใหญ่กว่าจะพูดหรือเปล่า ลินตอบโต้ท่านชายรามินได้ดีไหม ฉันว่าไม่โดนชมโดนด่า ที่พูดปัญหาในครอบครัว ลูกทำได้แล้วพะยะค่ะ แค่นี้ดีใจแล้วเหรอ ลูกคิดว่า มันเป็นก้าวแรกที่ดีของผู้ชมพิสุทธิ์เรา มันต้องดีสิ เพราะว่าฉันเป็นคนทำเอง ฉันว่าแล้ว ไม่ควรพูดอย่างนี้หรือปะลูกเลยหมดความภูมิใจในตัวเอง เฮ้ย ถ้าจะหลอกเขาต้องหลอกลูกให้เนียนกว่านี้ พ่อนี่ก็ใช่ อย่างแกเนี่ยนะ มีปัญญาไปชนะใคร มึงเป็นคนของใคร เจ้าว่าอะไรชีวิต เป็นคำสั่งของเจ้ามาชีวิตพะยะค่ะ ไอ้เท่าอสรพิษนะคิดทำแต่เรื่องต่ำตรงทางรอดของผู้ชมพิสุทธิ์ก็คงต้องชนะ เพื่อกลับมายิ่งใหญ่เท่านั้น มันเสี่ยงนะพะยะค่ะ ฉันไม่สนเข้าใจไหมไปซื้อเสียงให้มันเนียนๆยังไง คะแนนโหวตของรามินต้องเป็นที่1 ใช้การซื้อ ฉัน เสียง ต่อบันไดไว้ให้แก ไม่ได้แก้ไม่ได้ ท่านพ่อ โกงระบบ งั้นหน้าที่ของแก ก็คือขึ้นไปถึงจุดสูงที่สุดเท่านั้น พอให้ประชาชนโหวตก็มีการซื้อเสียงเกิดขึ้น เหมือนสสเลย เข้าใจไหมรามิน พะยะค่ะ แทนลูกจะได้ภูมิใจในตัวเองนะ พ่อนะ ไม่เข้าใจกลยุทธ์นี้เลยอะตัวเองจะตอบบันไดให้ลูกทั้งทีก็ควรให้ลูกรู้สึกว่าตัวเองได้เก่งมากๆแล้วจะไปตบลูกหัวลงตอนชนะยังทันเลย ก็ต้องมาสิ แต่ว่าเพื่อนผมมันเสียงดังกันไปหน่อย ที่
รำคาญใช่ไหมขอโทษนะ พี่บอกตอนไหน คนเยอะๆสนุกดีออก ปกติอะบ้านเราก็ไม่ค่อยจะมีคนอยู่แล้ว หยุดเลยอย่ามาดราม่าพี่อะโอเค เจนั่นแหละซึมไปเลย นี่ที่ชวนออกมาเดินเล่นอะก็แค่อยากให้ออกมาสูดอากาศเพื่อจะรู้สึกดีขึ้นบ้าง ผมขอคุยกับเจหน่อยได้ไหมครับแคลวิน คาวินเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ เจ้าชายคาวินใช่ไหมทำไมล่ะ พอเขาเป็นเจ้าชาย ก็ไม่อยากคุยกับเขาแล้วเหรอ ไม่รู้สิ ไม่รู้แล้วว่า ตอนนี้ต้องรู้สึกยังไงเหมือนกัน ยังไงก็ไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องเถอะ ยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก เจ แต่ถ้าไม่คุยกันอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกนะ ถ้าเธอไม่อยากคุยกับเขาแล้วอ่ะ ก็แค่บอกเขาไปตรงๆ ก็แค่นั้นเอง หน้าอย่างผมอะนะจะไปบอกเขาว่าอย่ามายุ่งกับผมเงี้ยเหรอ เจ คนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ จะได้เจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ยังไงอ่ะ ไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องเถอะ มาที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะคุณผู้ชม เรื่องราวมันเกิดขึ้นจากชาวเน็ตเนี่ยแหละค่ะเขาบังเอิญไปเจอคลิปหนึ่งในคลิปนี้นะคะก็เป็นการเดินขบวนประท้วงเรื่องของสภาพอากาศค่ะเพียงแต่ว่าในขบวนนั้นเนี่ยกลับมีเจ้าชายคาวินเจ้าชายจากประเทศปูจาเป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ เจ เจ ผมขอขึ้นไปนะ พี่จูนไม่อยู่เหรอ อยู่ในห้อง ผมขอนั่งด้วยได้ไหม ผมมีเรื่องอยากจะอธิบายอ่ะ มันมีเรื่องอะไรที่ต้องอธิบายด้วยหรอ เรื่องมันก็มีอยู่แค่ว่า คุณไม่สิเรียกว่าคุณไม่ได้แล้วด้วยซ้ำพูดกับผมเหมือนเดิมได้ไหม กระหม่อมคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกพี่ค่ะกระหม่อมต้องทำสิ่งที่เหมาะสม เจหมายความว่า เจทิ้งผมไปแบบนี้เลยเหรอ เราไม่ควรมาเจอกันแบบนี้ตั้งแต่แรกเราด้วยซ้ำใครอะค่ะ เนี่ยแบบนี้นี่เจ ผ
ม่อมไม่คู่ควรแม้แต่ที่จะรู้ความจริงจากปากพระองค์เองเลยด้วยซ้ำ ก่อนหน้านี้ผมตั้งใจจะบอกจริงๆนะ ถ้าเดินขบวนเสร็จแล้วอะขอเพื่อเจนะ ในวันที่เดินขบวน ใช่ แต่พอวันนั้นมันวุ่นวายอะก็เลย วันนี้ผมมาเพื่อขอโทษ แล้วก็บอกลา ผมถูกสั่งให้กลับบูจาแล้ว บอกว่ามีภาพว่าเหมือนจะไปร่วมขบวนประท้วง ผมขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ กระหม่อมไม่บังอาจรับคำขอโทษนั้นไว้ได้หรอกพะยะค่ะ เราไม่สมควรมาพบกันอีก เชิญเสด็จกลับเถอะพะยะค่ะ กระหม่อมบอกว่าเชิญเสด็จกลับเถอะพะยะค่ะ แล้วจะเจอกันอีกได้เมื่อไหร่เนี่ย อุบัติรักข้ามขอบฟ้า เอวา พ่อรู้ความจริงมาแน่ชัดแล้วนะ 1 วัน พ่อเลย ก่อน ต้องรีบมาหาลูกเนี่ย แข่งยิงธนู เรื่องอะไรเพคะ คนของพ่อ บอกว่าเจ้าชายรัชตะโกงโหวตในครั้งที่แล้วอะเลยทำให้รามินชนะการแข่งขันไปอะ วันแข่งยิงธนู โอ้โห ทุกอย่างตัดเร็วมาก ฉันว่ามันต้องตัดจบแน่เลยใช่ไหม ฉันว่า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันราชประเพณี ฉันดูไม่จบใช่ไหม รอบที่ 2 ครับ ครั้งนี้เป็นการประลองความสามารถทักษะยิงธนู โดยผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 ตระกูล ได้เตรียมความพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฉันต่อบันไดไว้ให้แก หน้าที่ของแก ก็คือขึ้นไปถึงจุดสูงที่สุดเท่านั้น การแข่งขันครั้งเนี้ยมันไม่ใช่สะอาดแล้วนะเอวา ลูกต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะการแข่งขันในครั้งนี้ ฝั่งนี้มีข้อมูลเหมือนกันไหม ถ้าลูกอยากเปลี่ยนแปลงเอมิลีการตั้งใจแข่งชนะ ก็เป็นอีกหนทาง ไม่มีใครบอก ที่ ว่า จะช่วย โดน ป โก ระ ง เทศนี้ได้ จบแค่นี้แน่เลยอ่ะ โอ้ยอยากดูต่อ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วกระผมขอประกาศเริ่มการแข่งขันรอบยิงธนู ณ บัดนี้ ฉันชอบฉากมากเหมือนฮังเกอร์เกมสุด 2 1 ตัดจบ เริ่มได้ครับ ภ
ทยสวยมากเธอฮังเกอร์เกมชัดฝ่าบาทไม่วางใจในองค์เจ้ามหาชีวิตเลยไหมครับ ร่วมมือกับเราเถอะนะถือว่าเห็นแก่คณิตเราเคยเสียเขาไปแล้ว เราไม่อยากเสียเขาไปอีก ส่งประวัติโค้ชโจให้ผมทีนะ GPS ประเทศเราแม่งใครๆก็ต้องการนำหน้า เข้าสู่เกมบูละฉันว่าทุกคนดูต้องการอำนาจหมดแหละทุกคนมีแผนของตัวเองนะฮะทุกคนมีเกมของตัวเองเอาเป็นว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเคยเกิดขึ้นเราไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ไหนเป็นแผนของใครนะมันจะพอเดาได้อยู่แหละว่าชัดๆตรงๆอย่างเช่นอาการโกงโหวตเป็นของผู้ชงพิสุทธิ์เนาะการลอบยิงนะครับผมรามินเนี่ยเป็นแผนขององค์เจ้ามหาชีวิตเนาะหรือว่าเกมบางเกมอย่างเงี้ยเช่นโค้ชโจเนี่ยวางยาพิษเนี่ยใครเป็นคนทำผู้ชงพิสุทธิ์หรือเปล่าหรือว่าเป็นมีนา นครินทร์การประท้วงที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่มันอยู่เบื้องหลังของการประท้วงเนี่ยคือมีนา นครินทร์หรือเปล่าอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยว่าทุกอย่างมันมีเกมของมันอยู่ครับผมเบื้องหลังทวิตเมธาก็อาจจะวางเกมของตัวเองอยู่แล้วก็ได้นะครับผมเพื่อจะช่วยให้ลูกสาวตัวเองขึ้นเป็นมีโอกาสที่จะชนะอย่าลืมนะครับว่าถ้าทุกคนหวังในอำนาจแล้วอยู่ดีโอกาสมันเข้ามาถึงตัวการที่ลูกสาวตัวเองได้ขึ้นแข่งฮะตัวเองจะไม่กลุยทางเหมือนแต่ที่ผู้ชงพิสุทธิ์ทำหรอว่าให้ลูกสาวตัวเองได้มีโอกาสที่ชนะมากที่สุดก็อาจจะกลุยทางเหมือนกันก็ได้อาจจะมีการใช้เกมอย่าลืมว่าเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในการแข่งขันเนี่ยมาจากทวิตเมธาถูกไหมแล้วเมืองที่แข่งก็เป็นของมีนา นครินทร์มันอาจจะมีการโกงในสนามแข่งขันยิงธนูอีกก็ได้นะโดยการที่ทวิตเมธาบอกว่าผู้ชงพิสุทธิ์โกงมาทวิตเมธาก็โกงบ้างก็ได้อาจจะเอาเป้าขึ้นมาให้อยู่ต่อหน้าลูกสาวเยอะๆก็ได้แล้วเป้าอยู่กับคนอื่นน้อยๆก็ได้ใครจะไปรู้ถูกปะเพราะเป้ามันใช้โฮโลแกรมแบบเทคโนโลยีคือตอนนี้มันเป็นไปได้หมดเลยเพราะตอนนี้ทุกคนไม่ไว้ใจใครแล้วทุกคนแสวงหาอำนาจแล้วเพราะว่าทุกคนอยากจะได้อำนาจขณะที่คนอย่างมีนา นครินทร์เนี่ยไม่มีโอกาสที่จะเข้าชิงเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่มีนา นครินทร์เนี่ยกลับเป็นประเทศที่เขาอาจจะมีวิธีการในการได้มาซึ่งอำนาจในวิธีการอื่นก็ได้ถูกปะในเมื่อเกมมันถูกวางเอาไว้ว่าต้องเป็นผู้ชายแข่งขันมันก็ต้องหาวิธีล้มกระดานเนี่ยเพื่อให้เขาได้มีโอกาสเหมือนกันเขาจะทำยังไงล่ะก็อาจจะเป็นคนสั่งฆ่าก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมมันก็มีอีกหลายๆเวย์มากๆนะรวมถึงภรรยาของมีนา นครินทร์เนี่ยคุณแม่เนี่ยฝั่งเขาเนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวเลยนะดูมา11 ตอนแล้วยังไม่ได้เปิดตัวเลยเพราะฉะนั้นน่ะมันต้องสำคัญมากๆและเป็นตัวละครที่คงจะสำคัญประมาณนึงเลยแหละที่จะออกมาในอนาคตนะครับโอเคทีนี้อย่างองค์ชายทารินเนี่ยเริ่มไม่ไว้ใจพ่อของตัวเองแล้วไม่ไว้ใจคุณปู่แล้วก็ไม่ไว้ใจใครแล้วเหมือนกันคงจะรู้ข้อมูลแหละว่ามีการโกงโหวตกันเกิดขึ้นก็เลยไปเรียกพ่อบุญธรรมนะครับผมอย่างตัวของพี่ศักดิ์สิทธิ์เนาะกลับมาเนาะเพื่อจะให้มาช่วยเนาะก็คงจะมีวิธีการช่วยของเขาอีกเพราะมีการไปสืบเรื่องโค้ชโจอีกนะครับผมก็ทัดดนัยก็คงต้องไปดูแหละว่าตกลงจะช่วยยังไงแล้วว่ามันมีแต่ละคนวางแผนไว้ข้างหลังเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็โคตรจะตื่นเต้นละเราชอบการที่เขาเล่าเรื่องของเขามากๆการแข่งขันของเขาเนี่ยมันมีแบ็กกราวด์อยู่นอกจากนั้นเนี่ยการแข่งขันของเขาอย่างการแข่งยูเทนูเนี่ยมันทำฉายมุมกล้องเหมือนแบบเธอดู Hunger Game เจ๋งมากรวมถึงการโหวตเนาะเรื่องของการที่ขึ้นมาตอบคำถามเนี่ยเราชอบการวางคอนเซปต์ของซีรีส์มากๆเลยนะคือแต่ละคำถามเนี่ยมันก็สะท้อนปัญหาสังคมที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยจริงๆนั่นแหละนะไม่ว่าจะเป็นการที่ยังมีการแบบสมรสเท่าเทียมก็จริงแต่มันยังมีความไม่เท่าเทียมกันในกฎหมายในบางเรื่องที่เกี่ยวกับเพศสภาพอยู่อะไรเงี้ยก็มีการหยิบขึ้นมาแต่เราผู้หญิงแล้วรู้สึกว่าผู้หญิงประเทศไทยค่อนข้างจะแฟร์กว่าผู้ชายขึ้นเยอะละไม่ได้แบบเหมือนกับหัวของตัวในข้ามฟ้าเคียงเธอขนาดนั้นในเอมมารีขนาดนั้นนะน่าจะมีการอะไรแบบนี้แต่รู้สึกว่าเขาก็หยิบประเด็นเกี่ยวกับว่าความไม่ยอมรับเพศทางเลือกขนาดนั้นแค่ยอมรับทางกฎหมายแต่ไม่ได้ยอมรับทางความรู้สึกมันก็จะมีผลต่อการออกนโยบายต่างๆบลาๆตามมานะรวมถึงปัญหาภายในครอบครัวนี้ก็มีเหมือนกันนะประเทศไทยก็มีปัญหาภายในครอบครัวตัวที่เขายกตัวเลขขึ้นมาเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยมากนะ 4,000-5,000 ครอบครัวที่มันเกิดขึ้นในแต่ละปีอะไรเงี้ยที่เป็นตัวเลขทางสถิติที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาภายในครอบครัวที่สำคัญที่สุดเราร้องไห้ในจังหวะที่ตัวของคณินตอบคำถามเนาะร้องไห้เพราะส่วนหนึ่งนักแสดงเล่นดีมาก
ร้องไห้เพราะว่าตอนที่พี่ศักดิ์สิทธิ์ร้องไห้คือน้ำตามันคลอเหมือนแบบฉันเลี้ยงมากับมือเขาช่างโตมาอย่างภาคภูมิใจมันแบบรู้สึกภูมิใจไปกับเขาเหมือนปิติไปกับเขานั่นส่วนหนึ่งแล้วรวมถึงการที่เขาคัดซีนตอบคำถามว่าเขาได้ไปเที่ยวเมืองต่างๆมาเหตุผลของการได้ไปเยือนเมืองต่างๆมันคือวันนี้นั่นแหละในการตอบคำถามเนาะในเรื่องเศรษฐกิจต่างๆแล้วรู้สึกว่ามันคือน้องนูนิวอ่ะเล่นได้ดีจนเหมือนความรู้สึกคือมันเหมือนแบบฉันอยากให้ผู้นำของเราอ่ะหรือประเทศของเราอ่ะได้ความรู้สึกแบบนี้บ้างจังเลยอ่ะความรู้สึกที่เหมือนรักประเทศนี้จริงๆอ่ะเข้าใจประเทศนี้อย่างจริงๆอ่ะว่าประเทศนี้มันมีอะไรดีอ่ะมันมีซอฟต์พาวเวอร์อะไรบ้างอยู่ในประเทศนี้เข้าใจได้ความรู้สึกเหมือนกับที่น้องเขาแสดงว่าเขาเข้าใจว่ามีนานครินทร์มีอะไรทวิตเทธามีอะไรอาสวัตเทวทินมีอะไรผู้ชมวิสุทธ์มีอะไรดีอ่ะจริงๆแต่ละข้อดีพวกนั้นมันคือข้อดีที่เมืองไทยมีนะครับผมแต่เราไม่เคยเห็นผู้นำที่พูดได้แบบภาคภูมิใจและรู้สึกอินกับสิ่งที่เรามีขนาดนั้นเลยอ่ะนั่นแหละมันทำให้รู้สึกว่าเชี่ยประเทศไทยแบบคือภาวะผู้นำมันต้องแบบนี้มันต้องมีแบบนี้รู้สึกเมื่อกี้ได้ฟังแบบมันมีความปิติอะไรบางอย่างอยู่ในการที่เขาคัดซีนมาเลยร้องไห้ออกมาในการจังหวะตอบคำถามรวมถึงสายตาแต่ละคนที่มองน้องๆมันบิวมาตั้งแต่ผู้ชมพิสุทธิ์เนาะรามินขึ้นมาตอบจนมาถึงแบบเอวาแล้วก็มาเจอคนสุดท้ายอย่างเงี้ยแล้วสายตาน้ำตาคลอของแต่ละคนคือแบบโอ้โหเล่นแบบประคองน้ำตาดีมากและจังหวะที่มันจะร้องไห้คือจังหวะที่เพื่อนๆของตัวของเจอ่ะบอกว่าเฮ้ยเขาเห็นปัญหาของเราอ่ะเขารู้ปัญหาของเราคืออะไรอย่างน้อยคนที่มีเสียงดังกว่าเขาควรพูดปัญหาของเราเขาไม่ได้พูดแต่เรื่องเศรษฐกิจเนาะเขาพูดปัญหาเรื่องฝุ่นควันด้วยประเทศเนี่ยไม่รู้ประเทศอื่นเป็นยังไงนะแต่ประเทศไทยอ่ะมันทุกคนมีเสียงเท่ากันตอนวันเลือกตั้งเท่านั้นครับแต่หลังจากนั้นน่ะทุกคนมีเสียงไม่เท่ากันทุกคนมีเสียงใหญ่ไม่เท่ากันการที่พี่แฮมอยู่ในจุดที่พี่แฮมเป็นอินฟลูก็ได้เสียงของพี่แฮมก็ไม่เท่ากับเสียงของคนอื่นทั่วไป1คนที่เป็นแฟนคลับพี่แฮมเชื่อว่าเสียงพี่แฮมอาจจะไปถึงผู้ผลิตหรือผู้จัดทำอะไรบางอย่างได้ดีกว่าเช่นกันในบริบทของประเทศมันก็จะมีคนที่เสียงใหญ่กว่าคนทั่วไปเหมือนกันถ้าคนที่เสียงใหญ่ไม่ออกมาแสดงความรู้สึกหรือแสดงทัศนะบ้างมันก็จะไม่เห็นมันก็จะไม่ถูกเรื่องราวเหล่านั้นบางทีก็จะถูกกลบเอาไว้ข้างใต้และไม่ไปถึงคนที่เขาควรจะได้ยินจริงๆเรื่องบางเรื่องนะฮะที่มันเกิดขึ้นอย่างปัญหาในตอนนี้ประเทศไทยมีหลายปัญหามากเลยปัญหาบางปัญหานะมันจะจบได้ง่ายมากๆเลยถ้าคนบางคนที่มีอำนาจหรือคนที่เขามีเสียงที่ใหญ่กว่าคนอื่นเขาออกมาพูดบางคำพูดเขาออกมาแสดงทัศนะบางเรื่องปัญหาเหล่านั้นมันจะจบแล้วมันจะไม่มีอีกเลยแต่การที่เขาไม่มาพูดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะบางทีเขารู้ว่าการมาพูดมันทำให้เขาสูญเสียอะไรรู้ว่าการมาพูดทำให้เขารู้สึกเขาไม่ได้อะไรเขาห่วงสิ่งที่เขามีอยู่เขาห่วงสิ่งที่ตัวเองยังได้รับอยู่เขาก็เลยไม่พูดแทนประโยชน์นั้นมันคือประโยชน์ของน้องๆที่เมื่อกี้พูดเลยว่าเฮ้ยมันมีคนที่มีอำนาจและมีเสียงใหญ่ออกมาพูดแทนพวกเราอย่างน้อยๆเขาก็ไปรับเขาก็ออกมาพูดแทนพวกเราแต่ประเทศไทยมันมีคนที่เป็นแบบนั้นแต่เขาไม่ออกมาพูดแทนเขาเลือกที่จะเก็บเอาไว้เขาเลือกที่จะรักษาความเป็นตัวของเขาไว้รักษาอำนาจของเขาไว้ตรงนี้มันโคตรสะเทือนใจเลยเมื่อกี้ฟังแล้วมันรู้สึกแบบหูอิมแพกมากแล้วมันก็ร้องไห้นะครับผมซึ่งมาไปคล้องกับประโยคที่คุณปู่พูดประโยคแรกว่าเธอไม่มีอำนาจเธอไม่เคยรู้หรอกว่าเป็นยังไงคนที่มีอำนาจเท่านั้นถึงจะเข้าใจว่าเวลายื่นอำนาจให้ใครหรือยื่นโอกาสให้ใครทุกคนมันต้องการอำนาจเวลาเรายื่นโอกาสให้เขามันหอมหวานขนาดไหนเราแค่ยื่นช้อยส์ให้เขาการที่ให้เขาโหวตเนี่ยมันคือแสดงถึงทัศนะที่เราเห็นใจประชาชนให้ประชาชนได้มีโอกาสโหวตมันก็คงไม่ต่างอะไรกับการที่ประชาชนได้มีโอกาสเลือกตั้งแต่ไม่ได้อะไรผลออกมามันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีคล้ายๆกันได้เขามีโอกาสโหวตให้เขามีโอกาสเลือกตั้งแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่ความรู้สึกแต่สุดท้ายอำนาจมันอยู่ที่เราเป็นคนวางเอาไว้ว่าเราจะวางไว้ตรงไหนการที่เราเลือกที่จะให้แข่งขันยิงธนูก็เพื่อให้เอวามีโอกาสในการมาถ่วงดุลอำนาจของรามินเนาะแล้วก็เปิดโอกาสให้เห็นว่าเราเปิดโอกาสกว้างนะที่จะให้ผู้หญิงได้ขึ้นมามีศักดิ์มีสีเท่ากับผู้ชายมันเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายๆตัวเนาะแต่เราก็เชื่อมั่นว่าคณินจะได้รับเสียงโหวตจากประชาชนเป็นที่1รวมถึงเราก็มองว่าคณินจะชนะ1ใน2รายการไม่ว่าจะเป็นฟันดาบหรือยิงธนูเพราะฉะนั้นเราคิดว่าชัยชนะมันเป็นของเราอยู่แล้วแต่สิ่งที่คาดไม่ถึงคือโดนโกงฮะแม้แต่คนมีอำนาจสูงสุดที่วางทุกอย่างไว้ในหัวแล้วมั่นใจมากๆก็คงไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ว่าถ้ามีคนเขาไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำหรือเขารู้ทัน
มันก็อาจจะเกิดการโกงขึ้นก็ได้ แล้วเราโคตรสงสัยคุณวิรุณเลย EP นี้โฟกัสที่คุณวิรุณแปลกมากนะฮะทำไมคำถามเปลี่ยนคุณวิรุณบอกว่าส่งไปแล้วนะครับทำไมเปลี่ยนเราไม่แน่ใจว่าเป็นคนข้างหลังของผู้ชมพิสุทธิ์ทำหรือเปล่านะหรือคุณวิรุณนั่นแหละมีส่วนเอี่ยวด้วยนะฮะเรารู้สึกว่าคุณวิรุณเนี่ยเหมือนรู้อะไรหลายอย่างแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นกระบอกเสียงหรือเป็นอำนาจมืดให้กับทางผู้ชมพิสุทธิ์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ทำให้เห็นว่าคนที่วางแผนมาอย่างแนบเนียนคนที่คิดว่าอำนาจจัดการทุกอย่างได้อะก็พลาดได้อยู่ดีนะครับผมถ้าคุณวางแผนผิดแต่นั่นแหละประโยชน์นั่นแหละของคุณปู่ที่พูดว่าอำนาจมันหอมหวานแล้วเราก็แค่ยืดโอกาสอะไรบางอย่างไปแต่สุดท้ายเราก็เป็นคนคุมอยู่ดีใครๆก็กระหายอำนาจทั้งนั้นถูกไหมแล้วเราก็ไม่ได้ยอมปล่อยทุกอย่างหรอกให้มันหลุดออกจากมือของเราแค่ยอมรับฟังแต่ไม่ได้ทำตามเราแค่พูดในสิ่งที่เราควรจะพูดเราไม่พูดในสิ่งที่มันทำให้เราสูญเสียผลประโยชน์โคตรจะใช่เลยแล้วมันทำให้รู้สึกว่าโหเขาก็เล่นประเด็นได้จี้ดีนะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่มีเสียงดังกว่าเขาเลือกที่จะไม่พูดเท่านั้นเองแล้วก็ปล่อยให้ปัญหามันเป็นแบบนี้คาราคาซังไปเรื่อยๆในประเทศของเราไม่รู้กี่ปัญหาไม่รู้เต็มไปหมดเลยเพราะคนที่เขามีเสียงดังเขายังได้ประโยชน์อยู่แล้วเขาก็เลือกที่จะไม่พูดมันออกมาไม่แสดงทัศนะมันออกมาแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันเป็นความหวังลมๆแรงๆให้กับประชาชนไปเรื่อยๆให้เหมือนกับว่ามีความหวังให้โอกาสไปแต่สุดท้ายเขาก็เป็นคนริบทุกอย่างเอาไว้ในตัวเขาอยู่ดีโหวตไปก็งั้นแหละเห็นปะสุดท้ายก็โดนโกงโหโคตรเลยพอดูแล้วรู้สึกว่ามันมีความแบบปิติในการตอบคำถามแต่ก็อึดอัดและรู้สึกเสียใจมากๆในการที่เขาพูดบริบทเหล่านี้ออกมารู้สึกว่าเราก็อินไปกับการที่เขาพูดมันเสียใจแทนหลายๆอย่างเหมือนกันที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้อะไรเงี้ยโอเคเพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดตอนนี้เราไม่รู้ว่าใครทั้งหมดอยู่เบื้องหลังเรื่องอะไรกันแน่แต่ยังมีตัวละครหลายคนที่ยังไม่ปรากฏออกมาแล้วแสดงออกมาว่าตัวเองอยู่ฝ่ายไหนเนาะซึ่งตอนนี้ยังไว้ใจใครไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ทัดด้านในอีกนะครับว่าเขาจะยอมมาช่วยยังไงเนาะมีรายรับจดหมายคงไปเจอคุณทารินที่อสวเทวทินโอเคตอนนี้ทุกคนคงเตรียมแผนอะไรกันเบื้องหลังแหละอีกคู่หนึ่งที่น่าสงสารคือองค์เจ้าชายคาร์เวนที่หาโอกาสบอกเจมได้สักทีแล้วก็เจแบบเข้าใจเนาะคนมันต่างชั้นกันมากก็คงต้องปฏิเสธอยู่แล้วแล้วก็เป็นการปฏิเสธอำลาแบบไม่รู้จะได้กลับมาเจอกันใหม่หรือเปล่าเพราะว่าองค์ชายก็ไปถูกอยู่ในหน้าข่าวเหมือนจะมีส่วนร่วมในแบบว่าในการประท้วงก็ต้องรีบถูกเอาตัวกลับบ้านเนาะไม่งั้นเนี่ยกลายเป็นว่าประชาชนอาจจะไม่ชอบหน้าเขาได้รวมถึงอาจจะสิ่งที่มันเป็นข่าวตัวนี้มันก็ไปสร้างความไม่พอใจให้กับคนอื่นๆที่เป็นผู้นำของเอมารีเหมือนกันก็โดนส่งกลับบ้านไปนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้โอเคเพราะฉะนั้นเรื่องราวตอนนี้มันกลับมาอยู่ในการชิงบัลลังก์ของ4ตระกูลนะครับผมเรียกว่า5คนแล้วกัน4ตระกูล5บุคคลเพราะว่าคุณปู่เนี่ยก็มีแผนของคุณปู่คุณพ่อทารินก็มีแผนคุณพ่อทารินคนละแผนการกันดูสิว่าแผนการใครมันจะไปถึงจุดสุดท้ายได้แยบยลกว่าท่ามกลางการแข่งขันของลูกๆที่อยู่เบื้องหน้านะครับผมโอเควันนี้ประมาณนี้เลยแล้วกันนะรู้สึกว่าหลายๆประเด็นน่าจะเป็นประเด็นที่ทุกคนแบบรู้สึกว่าโหมันแบบจึ๊กอยู่เนาะพี่แฮมก็จึ๊กหลายประเด็นเหมือนกันดูแล้วก็แบบบางทีบางประโยคอยากจะพูดออกมาตรงๆเนาะแต่มันก็พูดไม่ได้เราก็ต้องพูดเลี่ยงๆเนาะถ้าพูดไปตรงๆเดี๋ยวอาจจะโดนนะคะผมได้ก็เราก็พูดได้ไม่หมดนะโอเคมาถึงประเด็นในเรื่องนะประเด็นหมายว่าประเด็นในเรื่องกับความเป็นแบบที่มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองเราอะไรเงี้ยถ้าพูดออกไปแล้วมันจะแบบไม่ได้แน่นอนอะไรเงี้ยประเทศนี้มันพูดอะไรมากไม่ได้หรอกนะก่อนจะจบก็ฝากอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันประเด็นเรื่องของบ้านผู้ชมพิสุทธิ์สงสารรามินมากเขาคิดว่าเขาชนะเพราะด้วยตัวเขาเองเนาะพ่อเนี่ยนะก็ช่างเหลือเกินกดดันลูกทุกวิธีทางคือไม่อยากให้ลูกเหลิงเลยอ่ะอย่าสอนลูกแบบว่าห้ามเหลิงฉันจัดการเองเธออย่าเหลิงเธอจงตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็พอจริงๆเนี่ยถ้าเป็นเราคงจะรู้สึกว่าให้ลูกเหลิงไปเถอะให้ลูกมีความสุขไปเถอะมันให้ลูกได้รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองเป็นคุณพ่อที่ไม่ได้เข้าใจลูกขนาดนั้นน่ะก็เลยใช้วิธีการที่เหมือนกับกดไม่ให้ลูกเหลิงโดยการที่เหมือนกับว่าแกฉันทำให้แกชนะจ้ะไม่ใช่แกทำลูกแบบหูใจตกปิ้วเลยภูมิใจอยู่ดีมีความสุขอยู่ดีแทนที่จะอวดพ่อผมเก่งไหมให้พ่อชมลูกว่าลูกเก่งมากเลยไม่ได้มีคำชมสักคำชมและมีแต่คำด่าด้วยซ้ำโคตรสงสารรามินจริงๆอันนี้เป็นแบบปัญหาในครอบครัวของจริง
โอเคครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามสื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้แพมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย